คำบรรยายจดหมายถึงพ่อหนูยังรอวันพ่อกลับบ้านกามะละกอที่พ่อนั้นหวานไม่นานลูกโตนาดูกระถินริมรั้วสูงขึ้นเลยปากกระดังงาเลื้อยซุ้มประตูทานตะวันชูคอที่ช่อรออยู่ชาเนื้อดูคอยพ่อกลับมาแต่อธิบายถึงพ่อไปทำงานเพื่อเงินเพื่อบ้านและเพื่อลูกยายสง่ามีหน้ามีตาเหมือนดังใครไกลพอไปคราวนี้แม้จะยาวนานพวกเราทางบ้านเป็นกำลังใจบางคืนถ้าเสียเงินร้องไห้แม่กลับไปสงสารแม่จังเอาส่วนทางนี้ย้ำยิ่งนอนประจำเหตุผลไม่ฟังไม่เอาบ้านโตไม่เอาทุกอย่างจะเอาที่หลังของพ่อคนเดียวดึงรั้วสูงขึ้นเลยไปกระดังงาเลื้อยซุ้มประตูตะวันชูคอที่ช่อรออยู่จะเงื้อดูคอยพ่อกลับมาแม่อธิบายที่พ่อไปทำงานเพื่อเงินเพื่อบ้านและเพื่อลูกยายจะมีบ้านโตมีรถกู้สง่ามีหน้ามีตาเหมือนดังใครไกลออกไปคราวนี้แม้จะยาวนานพวกเราทางบ้านเป็นกำลังใจแต่บางคืนแม่สะอื้นร้องไห้แม่กลับไปสงสารแม่จังแม่อยู่ต้องเรียนเด็ดเดียวยังใจห่อเหี่ยวแต่เดียวร่ำรวยกลับมาเลยบาบุกระดังงาเลยซุ้มประตูทางตะวันชูคอที่ช่อรออยู่จะเงื้อดูคอยพ่อกลับมายังไม่แต่ภายนี้ขอไว้พรให้ก็อยู่อย่างไรใจเด็ดเดียวขอพระคุ้มครองยามใจห่อเหี่ยวความแก่เรียวร่ำรวยกลับมาขึ้นเลยบาปกระดังงาเรื่อยสุดปันตะวันชูคอที่ช่อรออยู่จะเงื้อดูคอยพ่อกลับมาจะที่รู้ว่าสูงขึ้นเลยบาปกระดังงาเรื่อยสุดประตูตะวันชูคอที่ช่อรออยู่จะเงื้อดูคอยพ่อกลับมากระดังงาเรื่อยสูง